She sells. Okay, try again. She sells by the sheets. She sells. Okay. She sells. On the sea shore. ดร.นิวทิมานีปิ่นเวหายินดีต้อนรับทุกท่านสวัสดีค่ะวันนี้นะคะดร.นิวตื่นเต้นมากๆเลยค่ะที่จะนำเสนอเสียงที่ดร.นิวชอบมากเลยค่ะคือเสียงอะไรรู้ไหมคะเสียงเสียงชู่หรือเสียง SH เนี่ยแหละค่ะเวลาที่คุณดุเด็กๆเวลาเสียงเด็กดังๆเนี่ยเราทำยังไงคะเราก็หันไปแล้วก็เห็นไหมคะง่ายมากเลยเสียงเนี้ยดร.นิวชอบมากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะลองมาฝึกทางทวิสเตอร์ด้วยกันนะคะ She sells seashells on the seashores ง่ายใช่ไหมคะแต่สิ่งหนึ่งนะคะที่อยากจะให้ทุกคนนะคอยระวังค่ะเวลาที่ออกเสียง SH ค่ะ SH นะคะเป็นเสียง slow นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าอะไรลมที่ออกมาจากเสียงนี้ถ้าเป็น final sound เนี่ยเขาจะต้องเป็นเสียง slow ออกมาค่ะอย่างเช่นคำว่า English เห็นไหมคะเสียงลมอ่ะเขาจะปล่อยออกมามันจะไม่ถูกกักเอาไว้นะคะและอีกแบบฝึกหัดหนึ่งค่ะของเสียง SH นะคะที่เป็น final sound ค่ะเมื่อกี้ดร.นิวบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่า English เวลา SH มาอยู่ข้างหลังเนี่ยเขาจะต้องเป็นเสียงที่เป่า flow ออกมาค่ะ English นะแล้วมีคำต่อไปค่ะ wish คำว่า wish เดี๋ยวเราจะมาฝึกทาง Twister ที่เกี่ยวกับคำว่า wish กันดูนะคะI wish to wish the wish you wish to wish but if you wish the wish the witch wishes I won't wish the wish you wish to wish the witch แล้วก็ the witch นะคะ witch ที่แปลว่าแม่มดคือเสียง ch อันนี้จะไม่ flow นะคะ the witch wishes นะคะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะอันนี้ทำทวิสเตอร์เนี้ยนะคะจะทำให้ทุกคนน่ะคล่องแคล่วมากเลยค่ะในการที่จะออกเสียง SH ที่เป็นพยางค์ท้ายนะคะสำหรับวันนี้นะคะดร.นิวหวังว่าทุกคนคงจะสนุกสนานนะคะแล้วก็ได้รับความรู้จากการฝึกซ้อมเสียง SH ในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ดร.นิวขอลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย She sells seashells on the seashore She sells seashells on the seashore I wish to wish the wish you wish to wishBut if you wish the witch wishes, I won't wish the wish you wish to wish.